วันนี้วันที่ 11 ธันวาคมนะครับล่าสุดรถ Tesla Model Y Juniper ของพี่ต้อมได้อัปเดตใหม่อัปเดตใหญ่ที่เรียกว่า Holiday อัปเดตปี 2025 ไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปและพาชมไฮไลท์ฟีเจอร์เด็ดๆให้ได้ชมกันครับไม่ว่าจะเป็นนะครับการอัปเดต Santa Mode ใหม่รวมถึงนะครับมีโฟโต้บูธในรถได้ถ่ายได้นะครับแล้วก็มีฟีเจอร์อีกมากมายเลยเดี๋ยวนี้ไปรับชมกันครับสำหรับฟีเจอร์แรกนะครับก็คือโฟโต้บูธหรือว่าถ่ายรูปในรถได้นะครับแล้วก็มีลูกเล่นมากมายเลยให้เข้าไปที่นี่ครับ Toy Box นะพอกดเสร็จปุ๊บนะครับจะอยู่ด้านซ้ายสุดเลยเป็นรูปโฟโต้บูธนี้พอกดไปปุ๊บนะครับเราสามารถกดเริ่มถ่ายได้แต่ว่าต้องปิดประตูตัวรถให้ครบก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะเรากดไปได้เลยปุ๊บจะขึ้นมาแบบนี้ครับเขาจะใช้กล้องนะครับผู้โดยสารตรงนี้นะข้างบนกระจกมองหลังครับนี่มีกราฟิกต่างๆสามารถกดถ่ายรูปได้เลยหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นฟิลเตอร์ต่างๆนี่ Optimus ก็ได้นะครับมีหลากหลายให้เลือกเลยนี่ก็คือเรียกได้ว่าจะเห็นทุกคนในห้องโดยสารเลยนะรวมถึงด้านหลังด้วยนะครับนี่มีพี่สกุระนั่งมาด้วยนะฮะนี่โอเค1รูป3 2เราก็จะมีเขาดาวเสร็จปุ๊บครับสามารถปรับแต่งได้นี่เพิ่มสติกเกอร์เป็นอีโมจิโอเคหลากหลายเลยครับแทบเรียกได้ว่าอีโมจิพวกนี้แทบจะเป็นเหมือนกับใน iPhone เราเลยนะครบเลยนะเนี่ยเท่าที่ดูนะครับเยอะเลยหมายังมีหลายโพสเลยนะครับโอ้เพียบครับเพียบเลยสามารถปรับแต่งได้สมมุติผมเพิ่มอันนี้หน่อยแล้วกันเพิ่มน้องหมาเข้ามาครับปุ๊บนี่ลากได้เลยครับนี่แล้วก็ทำอะไรได้อีกครับสามารถเขียนได้นี่อันนี้ครับนี่สติกเกอร์ที่เขาขึ้นในโปรโมทนะครับว่าสามารถเอามาแปะได้ใส่หมวกให้พี่สกุลานิดนึงดีสนุกเลยนี่ครับทำอะไรได้อีกเยอะแยะเลยครับ Optimus มีก๊อกก็มีอนิเมะครับ Optimus นี่ก็มีนะครับได้เลยเห็นไหมก็ประมาณนี้แล้วก็กดเซฟครับปุ๊บเขาก็จะบันทึกมาในตัวโฟโต้นี้นะสามารถกดเข้าไปดูรูปได้เลยอันนี้สนุกดีครับแล้วก็สามารถปรับตั้งค่าซ้ำอีกทีได้ไม่ว่าจะเป็นการครอปการเพิ่มต่างๆนะครับOutline your finger make sticker คือยังไงลองดิก็คือตัดแค่บางส่วนแล้วก็เอามาทำเป็นสติกเกอร์นั่นเองอันนี้ดีครับมันฉลาดนะคล้ายๆ iPhone เลยสมมติว่าเราแบบอยากได้รูปหน้าเราไปเป็นสติกเกอร์แล้วส่งเนี่ยครับนี่ปุ๊บลองเซฟนะเราเอาแบบว่ามี outline ด้วยก็ได้แล้วก็กดไหนกดติ๊กถูกปุ๊บนี่ก็จะเป็นสติกเกอร์มาอีกอันนี้เองเจ๋งแล้วมันเซฟให้หรือเปล่าลองดูนะปุ๊บไปที่สติกเกอร์ไม่ได้เซฟมันจะเป็นแค่การที่เราแบบว่าทำสติกเกอร์จากรูปไวๆนะอันนี้ สนุกดีครับสนุกดีกดเซฟไปเลยปุ๊บนี่โอเคในแกลเลอรี่ก็จะมี2รูปแล้วมันก็จะดูพิเคทไฟล์ใหม่ที่เราสร้างไว้ให้เลยนะครับนี่ก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับสำหรับโฟโต้บูธนะโอเคแล้วเวลาจะออกครับเพียงแค่ปัดด้านขวานะมันจะขึ้นนี่ exit to drive ก็กดปุ๊บก็จะเป็นการออกจากโฟโต้บูธนั่นเองครับต่อไปที่เพิ่มมานะครับก็คือฟีเจอร์ Pen Shop จะอยู่ใน Toy Box เหมือนกันครับข้างๆ Photo Booth เลยครับนี่เพียงเรากดไปปุ๊บเราจะสามารถคัสตอมแอนิเมชันตัวรถได้คือเหมือนกับเพิ่มลายตัวรถรวมถึงกราฟิกต่างๆเดี๋ยวเราทำให้ดูครับกดคัสตอมไมซ์ได้เลยปุ๊บนี่หน้าแรกจะเป็น Color นะครับก็คือการปรับเลือกสีตัวรถเปลี่ยนให้เป็นสีแดงได้หรือว่าสีตามต้องการได้เลยครับหรือจะเป็นสีแบบ Metallic ด้านๆก็ทำได้นะ Solid ไปเลยก็ได้ปรับตั้งค่าผิวต่างๆของตัวรถได้นะครับมีกราฟิกตรงนี้เนาะแล้วก็เล่นสีเปลี่ยนได้แรปครับการแรปก็คือนี่จะเป็นสกินต่างๆให้ได้ใช้งานมันก็จะมีตัวนี่เทมเพลตมาให้เลยนะครับนี่หลากหลายมากสามารถกดตามชอบได้เลยนะครับโอเคเลยเอาอะโวคาโดแล้วกันรักสุขภาพแล้วตัวทินนะครับก็คือการปรับตั้งค่าตัวฟิล์มรอบรถนั่นเองสมมุติผมปรับเป็นสีฟ้านี่ครับจะเห็นว่ากระจกรวมถึงหลังคากลายเป็นสีนี้แล้วก็สามารถปรับตั้งค่าได้รวมถึงความเข้มนี่ครับนี่ไม่เห็นคนข้างในเลยอันนี้ก็เท่ดีนะครับสามารถปรับตั้งค่าได้อีกหนึ่งอย่างก็คือ License Plate คือนี่ครับป้ายทะเบียนก็ปรับเปลี่ยนสีได้เปลี่ยนแบ็กกราวด์ได้ใส่ Image เข้าไปได้ด้วยนะครับเขาจะมีเทมเพลตให้นี่เปลี่ยน Optimus ก็ได้นะครับเป็นกวางนี่ก็ได้มีเลยมีดอกซากุระด้วยครับมีหมดเลยสามารถเล่นได้นะครับอันนี้ก็สนุกสนานกันดีแล้วหลังจากเราตั้งค่าเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับตัวรถมันก็จะจดจำเป็นแบบนี้เลยเวลาเราขับมันก็จะกลายเป็นกราฟิกรถแบบนี้เลยนั่นเองครับและอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่อยู่ใน Toy Box เหมือนกันก็คือโหมด Santa เขาอัปเดตมานะครับนี่ก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงพวกแอนิเมชันเล็กน้อยไม่ว่าจะเป็นนี่
ข้างในตัวรถของเรานะครับจะเป็นตัว Optimus ใส่หมวกคริสต์มาสอยู่แล้วก็พวกกวางต่างๆรอบคันเราก็ยังคงมีอยู่นะครับแล้วก็ยังคงแสดงกราฟิกของรถด้วยนะทำให้เรากะได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวช่วงขับขี่ผมจะเปิดให้ดูนะวิธีการเปิดสามารถกดเปิดได้เลยนะครับผ่าน Santa Mode หรือเราจะมาที่นี่ครับไมโครโฟนแล้วพูดว่า ho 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 นี่นะครับเปิดให้เลยนี่ก็จะเห็นแอนิเมชันน้องกวางมีต้นคริสต์มาสแล้วเรานั่งอยู่บนนี่ครับรถคริสต์มาสแล้วก็เป็น Optimus นั่นเองอันนี้ก็อัปเดตใหม่ครับเดี๋ยวไปขับดูดีกว่าว่าตอนที่ใช้โหมดซันต้าจะเป็นยังไงนะครับลุยนี่ทุกคนดูรถที่จอดข้างๆครับมันก็จะขึ้นเป็นกวางกลวยก็นี่ใส่หมวกคริสต์มาสมาให้ด้วยนะครับดีแล้วก็คนนี่จะเป็นเอลสีเขียวๆดีนะครับก็ประมาณนี้แล้วถ้าเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บก็จะเป็นเสียงกระดิ่งแบบนี้ค่อยๆเฟดลงไปครับแล้วก็หายไปในที่สุดโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับลูกเล่นของตัวซันต้าใหม่ที่เขาอัปเดตมานะครับไม่ได้มีอะไรมากครับเพียงแค่เพิ่มแอนิเมชันต่างๆให้มันดูสนุกสนานสดใสขึ้นเท่านั้นเองครับแล้วก็มีการอัปเดตในเรื่องของ Dog Mode ด้วยนะครับซึ่งถ้าเจ้าของลงจากรถแล้วน้องหมานะครับยังอยู่บนรถเขาจะแสดง Live Activity ผ่านใน iPhone ให้เราเห็นเลยนะครับจะขึ้นมาเป็นกราฟิกแล้วเขาจะคอยนะครับถ่ายรูปน้องหมาเป็นระยะส่งเข้ามาเราสามารถดูผ่านกล้องตัวนี้ได้เลยว่าเฮ้ยน้องหมาเราเป็นยังไงบ้างรวมถึงแจ้งเรื่องอุณหภูมิด้วยนะครับถ้ามันร้อนจนเกินไปเขาจะแจ้งเตือนผ่าน Live Activity ด้วยเฮ้ยนี่สะดวกดีนะครับแต่ว่าเรายังลองไม่ได้นะครับเพราะว่า1ต้องมีน้องหมาจริงๆแต่ถ้าสมมุติว่าเราทิ้งเพื่อนหรือว่าคนไว้นะครับแล้วเราลงไปมันจะดีเทคว่าไม่ใช่น้องหมาก็จะไม่แสดงผ่าน Live Activity ให้เราได้เห็นนั่นเองครับแล้วก็อีกหนึ่งฟีเจอร์เล็กๆแล้วน่าสนใจมากๆใส่เข้ามาให้แล้วครับก็คือแจ้งเตือนเวลาผู้ขับขี่ลงจากรถแล้วลืมเอามือถือลงไปด้วยนะครับวิธีนะครับก็ให้ไปที่รูปตัวรถแล้วก็ไปที่ปุ่มของ Locks นะครับหน้าตามันเป็นหน้าต่างใหม่ด้วยนะอันนี้เขาแอดเข้ามานะครับก็จะสามารถเพิ่มคีย์ให้กับ User หรือว่ามือถือต่างๆได้ก็ทำเพิ่มเติมได้เลยนะครับเขาจะบอกวิธีการเนาะแล้วก็จะมี User หรือว่า Account ต่างๆที่เราเพิ่มมาแล้วสามารถลบได้หรือตั้งค่าต่างๆได้ครับแล้วถ้าเราเลื่อนลงมาครับจะมีฟีเจอร์ใหม่นี่ที่เรียกว่าครับ Phone Left Behind คือถ้าเราเปิดไว้นะครับเวลาเราลงจากรถแล้วทิ้งมือถือไว้ตัวนี้ผมทิ้งไว้ที่ Wireless Charger นะครับเสียงตัวรถมันจะแจ้งเตือนครับว่าเราลืมมือถือไว้เป็นเสียงแบบนี้เลยครับถ้าลงมาปุ๊บใช่ไหมครับเราก็ปิดประตูนะนี่ครับเสียงก็จะเป็นประมาณนี้มันจะยิงออกผ่านลำโพงตัวรถเลยนะครับก็จะได้ยินเสียงเป็นแจ้งเตือนตึกแบบเมื่อกี้นะครับว่าเราลืมมือถือไว้ในรถแล้วถ้าเรานึกขึ้นได้นะครับก็สามารถเดินกลับเข้าไปเอามือถือได้ซึ่งถ้าเป็นฝั่งของแบรนด์อย่าง Xpeng เองนะครับเวลาเราจะลงจากตัวรถมันจะเป็นเสียงผู้หญิงแจ้งเตือนเลยว่าเราทิ้งมือถือไว้บนรถแต่ของ Tesla ก็จะเป็นเสียงอย่างที่ได้ยินนั่นเองครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับก็คือตัว Wireless Charger สามารถเปิดปิดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้ถ้าบางทีเราไม่ต้องการใช้หรือว่าแบตมันเต็มแล้วนะครับจะทำให้เวลาเราวางมือถือทิ้งไว้มันไม่ร้อนนั่นเองให้นะครับมาที่ Charging แล้วก็เลื่อนลงมานี่ครับล่างสุดเลย Wireless Phone Charging Pads สามารถเปิดปิดได้เลยทั้ง2อันนะครับถ้าผมยังไม่ปิดปุ๊บก็นี่พอวางปุ๊บมันก็ชาร์จนะครับพอกดปิดปุ๊บมันก็จะตัดการชาร์จไปเลยครับทั้ง2ฝั่งเลยนะสะดวกดีครับส่วนในเรื่องของการชาร์จนะครับเขาได้เพิ่มฟีเจอร์นี้มาครับถ้าไปที่ Charging ปุ๊บมันจะสามารถตั้งค่าการชาร์จต่างๆทั้งหมดแต่ละโลเคชันได้อย่างตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ Office iMode นะผมต้องการจะชาร์จว่าสมมติมาเสียบเนี่ยหัว AC ที่ Office iMode ควรจะไปที่ 90% เลยผมก็กดเลื่อนไปเนาะแล้วให้กดนี่ครับ Set Limit This Location ปุ๊บมันจะจำเลยนะครับว่าถ้าขับมาที่ iMode ปุ๊บมันจะตั้งค่านี้ไว้ให้แล้วก็สามารถปรับในเรื่องของการปล่อยกระแสไฟแอมป์ได้หรือว่าจะสามารถตั้งค่านะครับการเริ่มการชาร์จได้หรือว่าสเกจดูไว้ว่าถ้าขับมาที่ iMode เสียบทิ้งไว้ละมาตอน 10 โมงเช้าแล้วมันจะเริ่มชาร์จตอน 4 ทุ่มก็สามารถตั้งค่าได้แต่พอเราขับไปที่อื่นนะครับหรือว่าสถานีอื่นๆที่เราไม่ได้ตั้งค่าไว้มันจะกลับไปที่ default นั่นเองครับก็สะดวกดีสมมติอย่างเนี่ยที่ทำงานที่บ้านหรือว่าสถานีชาร์จที่เราไปบ่อยๆก็สามารถตั้งค่าโลเคชันได้ด้วยครับเขาได้เพิ่มเกมมาครับชื่อว่า SpaceX จะเป็นการเหมือนกับทดสอบการขับตัวน่าจะเป็นยานหรืออะไรสักอย่างนะครับก็สามารถมาลองเล่นได้นะลองดูครับพอกดเข้ามาปุ๊บมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับเหมือนบังคับยานอะไรสักอย่างแต่ว่า
ผมเล่นไม่เป็นนะครับถ้าใครได้ลองเล่นแล้วเล่นเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับหรือว่าจะให้ลูกๆเล่นระหว่างรอชาร์จก็ได้นั่นเองครับแล้วก็เรื่องของ Dash Cam นะครับเขาได้เพิ่มฟีเจอร์การเรคคอร์ดกล้องหน้าบอกสถานะต่างๆเพิ่มมาด้วยนะถ้าเรากดไปที่นี่ครับ Dash Cam ปึ๊บพอเปิดเข้ามาแล้วนะครับหลังจากอัปเดตเวอร์ชันนี้ไปนะครับเขาถึงจะเพิ่มแสดงตัวสถานะตรงนี้ให้เรานี่สมมติย้อนกลับไปเมื่อกี้นะครับที่ผมจอดระหว่างที่จอดรถคอนโดให้รอแป๊บหนึ่งนะแล้วมันจะขึ้นตรงนี้เรื่องของความเร็วจอดอยู่ตอนนี้เหยียบเบรกอยู่การเลี้ยวต่างๆรวมถึงคันเร่งนะแล้วก็ถ้าใช้ระบบออโต้ไพลอตต่างๆสถานะต่างๆก็จะแจ้งเตือนใน Dash Cam ขึ้นเป็นสถานะเลยแล้วก็ถ้าขับขี่แล้วเรคคอร์ดนะครับมันก็จะโชว์ฟีเจอร์ต่างๆเลยเดี๋ยวก่อนที่ผมจะขับขี่ไปทดลองฟีเจอร์อื่นๆเดี๋ยวผมจะนำฟุตเทจมาให้ดูด้วยว่าถ้าตอนขับขี่แล้วตัวเลขขึ้นจะเป็นยังไงครับแล้วก็อย่างที่ได้บอกไปก่อนหน้าเมื่อกี้นะครับว่า Dash Cam สามารถบันทึกการขับขี่บอกรายละเอียดตัวเลขได้ลองดูครับไปที่ Dash Cam ปุ๊บแล้วก็กด Record นะครับนี่ครับผมจะลองมากด Record กล้อง Dash Cam นะครับระหว่างใช้การขับขี่นั่นเอง Recording เริ่มครับขึ้นสีเขียวละนี่ผมลองขับดูนะครับเดี๋ยวเราหาที่จอดข้างทางเพื่อดูคลิป Dash Cam กันดีกว่านี่ครับทุกคนขึ้นเลยนะใช้ความเร็วเท่าไหร่ใช้ไฟเลี้ยวอะไรยังไงนะครับคันเร่งจะลองดูอันอื่นนี่น่าจะยาวกว่ามันจะเป็นน้ำหนักคันเร่งนะจะขึ้นน้ำหนักทรอตเติลหรือว่าตัวคันเร่งให้ด้วยว่าเหยียบแรงมากน้อยแค่ไหนครับเจ๋งดีแล้วก็เดี๋ยวดูจังหวะเบรกนะครับมันจะขึ้นเป็นเหมือนแบบขีดขาวๆเล็กๆจิ๋วๆตรงนี้เลยนะครับแล้วพวงมาลัยก็จะเลี้ยวตามนี้ด้วยเล็กน้อยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดไฟเลี้ยวนะครับปุ๊บเลี้ยวซ้ายกระพริบขึ้นมาแจ้งหมดนะครับว่าอยู่ในเกียร์ไหนตอนนี้ปล่อยคันเร่งนี่สีขาวหายไปแต่ไม่ได้เติมเบรกนะครับก็คือการรีเจนนั่นเองสาวพวงมาลัยไปด้านซ้ายอันนี้ดีครับมันก็ทำให้เผื่อเวลาฉุกเฉินต่างๆก็จะได้เห็นว่าเราอินพุตคันเร่งหรือว่าเบรกแล้วก็อินพุตพวงมาลัยไปเท่าไหร่นั่นเองครับพอ activate ตัว auto pilot มันจะขึ้นเป็นสีฟ้านะครับบอกว่าตอนนี้เราใช้งานอยู่อันนี้พอ cancel ปุ๊บเหยียบเบรกขึ้นแดงสะดวกดีครับถือว่าปลอดภัยดีข้อดีก็คือเราสามารถดูได้ทุกมุมกล้องเลยนะมันยังคงแสดงเรื่องค่าสถานะตรงนี้ด้วยนะครับจะไม่ใช่แค่กล้องหน้าอย่างเดียวแล้วนะถ้ามาตรงกริดทั้งหมดนี่ก็ยังขึ้นให้ตรงนี้เลยครับส่วนแอป Spotify เองนะครับก็ได้เพิ่มเรื่องของคิวเพลงมาแล้วนะครับถ้าสมมติเราเลือกเพลงต่างๆว่าต้องการให้มันเพิ่มสามารถกดคิวได้เลยนี่แล้วเรากดมาที่ตัวเพลงนี้ครับมันจะขึ้นมานี่เลย up next นะครับนี่มันจะขึ้นเรียงต่อๆกันนี่เลยเมื่อกี้ผมเลือก3เพลงนี้ไว้นะแล้วก็เพลงต่อไปถ้าเราฟังอยู่แล้วเฮ้ยเราอยากเพิ่มเพลงไหนก็กดเพิ่มเติมไปได้เลยนะครับสมมติตรงนี้เนาะแล้วก็กดปุ๊บนี่เวลาเราขับไปมันก็จะสามารถเล่นตามคิวได้อันนี้ก็สะดวกดีครับแล้วก็เราสามารถปรับตั้งค่าเพิ่มเติมเสียงล็อกตัวรถได้นะครับถ้าบางคนที่เพิ่งอัปเดตทรอนไปแล้วชอบเสียงล็อกรถของทรอนมากเพราะมันเท่นะครับแต่ไม่อยากมาคอยเปิดโหมดทรอนตลอดระหว่างขับขี่เพราะอยากได้แบบเนี้ยแอนิเมชันดีฟอลต์ทุกอย่างดีฟอลต์ไม่อยากได้เสียงไฟเลี้ยวสามารถตั้งค่าได้นะครับไปที่ตัวรถล็อกนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานี่จะเห็นคำว่า Lock Confirmation Sound สามารถกด Custom ได้เลยนะครับปุ๊บแล้วมาที่คำว่า Lock Sound นะครับให้เราเลือกอย่างสมมุติตอนนี้มันอยู่ที่ Old School Horn นะครับสำหรับทรอนนะเขาจะใช้ชื่อว่า Light Cycle ครับจะไม่ได้เขียนว่าทรอนนะครับนี่เผื่อใครไม่รู้นะพอกดไปปุ๊บมันก็จะขึ้นเสียงนี้ไว้แล้วถ้าสมมติลงจากตัวรถแล้วกดล็อกมันก็จะกลายเป็นเสียงนี้เลยนั่นเองครับส่วนระบบไฟนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามานั่นก็คือโหมดซิงค์เสียงกับเพลงแล้วเราสามารถตั้งค่าเป็น Rainbow ได้ในโหมด Rev Cape นะครับหรือว่าเราจะเข้าไปที่ Toy Box ก็ได้นะครับแล้วเลื่อนไปที่ Light Sync ปุ๊บพอกดไปปุ๊บใช่ไหมครับเปิด Light Sync with Music แล้วตรง Rev Cape เนี่ยครับมันจะมีคำว่า Rainbow Rev มานี่คือตัวใหม่เลยนะถ้าเวลาซิงค์กับเพลงเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูขออนุญาตเปิดเป็นคลิปวิดีโอจากช่องเรานะครับไม่งั้นเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะลองดูครับ IM House ครับคุณผู้ชม IM Motor และนี่เป็นรถที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานแล้วมาพร้อมสีใหม่ด้วยนะนี่คือ IM5 นะครับรถยนต์ที่เป็นรุ่นน้องของ IM6 แต่ว่าคือมันจะกระพริบนี่ครับแล้วก็เปลี่ยนสีเหมือนสีรุ้งไปเรื่อยๆอันนี้ก็เพิ่มความเหมือนกับเอนเตอร์เทนระหว่างขับขี่ยิ่งตอนกลางคืนนี้น่าจะจัดจ้านเลยนะครับมันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆมันทำให้เหมือนกับไนท์คลับนี่ก็สามารถตั้งค่าเล่นเพิ่มเติมได้นั่นเองครับแล้วก็เรื่องของแมปก็อัปเดตให้เหมือนกันครับมี1อย่างที่น่าสนใจคือเราสามารถจิ้มในแมปตรงไหนก็ได้เพื่อพินเป็นโลเคชันที่เราต้องการได้เลยอย่างสมมุติตอนนี้ครับผมพินตรงนี้ไว้ปึ๊กนี่มันจะขึ้นเป็นดรอปพินแบบนี้เลยแล้วให้เราตั้งค่าได้ว่าจะเป็น favorite
นำทาง Set Home หรือ Work สมมติผมตั้งค่าเป็นที่ทำงานนะที่ทำงานใหม่ นะครับแล้วพอกดออกปุ๊บแล้วไป Navigate ใช่ไหมครับกด Work ปุ๊บนี่มันจะขึ้นตรงที่เราตั้งค่าเมื่อกี้ให้เลยนี่สะดวกดีครับทำให้เราไม่ต้องคอยมาไล่พิมพ์ว่าเฮ้ยโลเคชันนั้นอยู่ตรงไหนกดพิมพ์บ้างเจอบ้างไม่เจอบ้างเราลากแล้วก็เลือกจากแมปแล้วก็ drop แล้วเซฟได้เลยครับอันนี้ก็ถือว่าทำให้การใช้งานแมปทำได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะมาดูไลฟ์โชว์เพลงใหม่นะครับที่อัปเดตเข้ามาไปที่ไลฟ์โชว์ Schedule Show เพลงใหม่นะครับจะชื่อว่า Jingle Rush นะมาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะเพิ่มแล้วก็ให้ลงจากรถครับไปดูกันครับเพลง Jingle Rush ไม่มีความเป็นคริสต์มาสเลยครับมันอย่างเดียวครับหอยกระจกนั้นมันติดไอ้ที่เราหลีกไว้โอเครอประตูปิดก็ประมาณนี้ครับสามารถไปลองเล่นกันได้นะครับสำหรับไลฟ์โชว์ใหม่ใน Holiday Update หรือว่าเพลง Jingle Rush นั่นเองครับและนี่ก็คือฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับที่ Holiday Update เพิ่งปล่อยมาให้ใช้งานสำหรับ Tesla ใครที่เป็นเจ้าของ Tesla ในประเทศไทยก็อย่าลืมเช็คในมือถือนะครับว่ารถคุณอัปเดตได้แล้วหรือยังครับจะใช้ชื่อเวอร์ชันว่า 2025.44.25.1 ครับเพราะว่าพี่ต้อมอัปเดตได้แล้วแต่ว่ารถของพี่ทีมงานอีก1คันนะครับยังไม่ได้อัปเดตนะยังไงก็ต้องรอกันซึ่งวันนี้วันที่ 11 ธันวานะครับก็อย่าลืมไปเช็คแต่น่าเสียดายครับที่ Holiday Update แล้วยังไม่สามารถใช้งาน Apple CarPlay ได้อาจจะต้องลุ้นกันอีกทีปีหน้าเลยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือใครอัปเดตแล้วชอบฟีเจอร์ไหนหรือว่าเราตกหล่นฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับวันนี้โนเนมดต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ